ครับผมเป็นภาพที่หาดูได้ยากมากครับความสามัคคีทำเพื่อเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับเนี่ยครับต่อแถวกันยาวเหยียดเลยครับผมหน้าอนุโมทนาจริงครับเนี่ยนายช่างก็กำลังเข้าแบบไปเรื่อยๆครับผมด้านนี้เนี่ยครับบริเวณของเรือเนี่ยครับตรงนี้ก็เทปูนอยู่ครับนะครับองค์เสด็จเตี่ยท่านที่เราชาวชายแดนครับเขตแนวตะเข็บชายแดนพันวาน4นะครับเขตโครงการพุทธอุทยานครับผมได้ทำเพื่อเสด็จเตี่ยเราลูกหลานที่ว่าได้พัดถิ่นมาอาศัยบารมีของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเลยมีความตั้งอกตั้งใจทำเรือจำลองเพื่อเป็นอนุสรณ์ฝากไว้ให้ลูกให้หลานได้ชื่นชมครับผมและเป็นที่เคารพกราบไหว้สักการะบูชาสำหรับผู้ที่ผ่านไปผ่านมาที่ศรัทธาองค์เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับผมคลิปนี้ก็จบแค่นี้กันครับ